สวัสดีค่ะพบกับคลินิกเวชสุพรนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงการดึงผมตัวเองนะคะการดึงผมของตัวเองนี้ไม่ใช่อาการของคนปกตินะคะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคทางจิตเวชนะคะและอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคอื่นๆที่ตามมาเช่นโรคทางผิวหนังหรือเส้นผม 2. โรคเครียด 3. โรควิตกกังวล 4. โรคย้ำคิดย้ำทำ 5. โรคซึมเศร้า 6. โรคสมาธิสั้นนะคะอาการของโรคดึงผมนะคะ 1. เมื่อรู้สึกคันผม 2. เมื่อรู้สึกผมไม่เรียบตรง 3. ระหว่างทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือ หรือทำงาน แล้วถ้าหากว่าเกิดอาการอย่างที่พูดมาล่ะแล้วจะทำยังไง ป้องกันอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ ฝึกการมีสติ และหยุดดึงผมตัวเองเมื่อรู้สึกตัว 2. ป้องกันการถอนผม เช่น สวมหมวกหรือผ้าคลุมผม 3. หากมีอาการเรื้อรังควรพบจิตแพทย์เพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติม และรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมหรือการกินยา ท่านผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถาม กรุณาติดต่อคลินิกเวชสุพรแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ตรงท้ายคลิปนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ